สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงสาระ After Bake นะคะหลังจากที่คราวที่แล้วค่ะที่เคยทำคลิปเกี่ยวกับการขอรับเงินจากลูกค้าต่างประเทศด้วย Payoneer ไปแล้วนะคะก็ได้กระแสตอบรับค่อนข้างดีนะคะมีคอมเมนต์มาถามกิ๊กกันเยอะแยะมากมายเลยกิ๊กก็พยายามไปหาคำตอบมาให้เนาะก็หวังว่าวิธีที่หรือว่าคำตอบที่กิ๊กหามาให้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนสามารถนำไปใช้จริงได้เนาะเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะสาระ After Bake ของกิ๊กเนี่ยก็ยังอยู่ในคอนเซปต์ของร้านกาแฟร้านเบเกอรี่เจ้าของกิจการเองแบบนี้นะคะซึ่งวันนี้จะมาแชร์วิธีการคำนวณต้นทุนด้วยตัวเองซึ่งวิธีคิดต้นทุนของกิ๊กในวันนี้นะคะก็คือการคิดคำนวณต้นทุนแต่ละเมนูไปเลยค่ะเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยเวลาเราคิดต้นทุนเนี่ยนะคะเราจะต้องรู้ว่าเมนูของเราเนี่ยใช้วัตถุดิบอะไรราคาเท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่ถึงจะคำนวณออกมาในแต่ละเมนูได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องนำสูตรสินค้าของเราค่ะอย่างเช่นสูตรกาแฟสูตรขนมนะคะเอามาคำนวณทั้งสูตรเลยเดี๋ยววันนี้กิ๊กจะยกตัวอย่างการคำนวณสูตรต้นทุนเค้ก1ก้อนของกิ๊กให้ดูแล้วกันเริ่มแรกเลยนะคะเราจะต้องคำนวณราคาของวัตถุดิบก่อนค่ะจะมีอยู่2อย่างด้วยกันนั่นก็คือ 1. การคำนวณราคาวัตถุดิบต่อน้ำหนักค่ะกับข้อ2ก็คือการคำนวณราคาของวัตถุดิบต่อปริมาณชิ้นเดี๋ยวยกตัวอย่างกรณีแรกก่อนนะคะคือการหาต่อน้ำหนักเนาะสมมุติว่าเราหาต้นทุนของน้ำตาลทรายนะคะน้ำตาลทราย1กิโลกรัมเนี่ยราคา128 บาทแล้วก็โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจะใช้ทำขนมอะไรใช่ไหมคะเราก็จะแปลงหน่วยให้เป็นกรัมก่อนเพราะฉะนั้นเราจะต้องแปลงจาก1กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัมก่อนค่ะแล้วก็ค่อยคำนวณหาต้นทุนของน้ำตาลทรายทีนี้เนี่ยวิธีคำนวณหาต้นทุนก็คือเราจะใช้ราคาของวัตถุดิบหารด้วยน้ำหนักใช่ไหมคะเราก็เอาแบบนี้เลยค่ะ128หารด้วย 1,000 เราก็จะได้ราคาของน้ำตาล 0.128 ต่อ 1 กรัมค่ะแล้วถ้าในสูตรของเราใช้น้ำตาลอยู่ที่ปริมาณ80 กรัมนะคะก็ให้เอา80คูณกับ 0.128 ก็จะได้เท่ากับ10 บาทกว่าๆค่ะต่อไปค่ะเป็นการหาราคาต่อปริมาณชิ้นกิ๊กขอยกตัวอย่างไข่ไก่แล้วกันค่ะไข่ไก่30ฟองหรือ1แผงนะคะเท่ากับราคา131 บาททีนี้เราจะหาค่ะว่าไข่ไก่1ฟองเนี่ยมันตกใบละเท่าไหร่ก็ให้เอาราคาค่ะคือ131หารด้วยจำนวนก็คือ30ฟองค่ะก็จะได้รู้ราคาแล้วว่าราคาไข่ไก่อยู่ที่ใบละ 4.367 บาทโดยประมาณแล้วทีนี้เนี่ยในสูตรเค้กของกิ๊กเนี่ยใช้ไข่ไก่อยู่ที่3ฟองด้วยกันค่ะก็ให้เอา3เนี่ยค่ะคูณกับ 4.367 ก็จะได้เท่ากับราคาของไข่ไก่ในสูตรนั้นอยู่ที่13 บาทกว่าๆค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะเพื่อนๆในการคิดต้นทุนเนี่ยอย่าลืมว่าเราจะไม่ปัดทศนิยมทิ้งนะคะให้ปัดขึ้นเท่านั้นค่ะทศนิยมก็มีค่านะทุกคนเพราะว่ามันก็คือต้นทุนของเรานะคะทบไปทบมามันกลายเป็น1 บาท 2 บาทได้นะแล้วปัญหาอยู่ที่ตรงไหนคะตอนนี้ปัญหาอยู่ที่ถ้าเราคิดคำนวณต้นทุนของเมนูทั้งหมดเนี่ยมันค่อนข้างจะลำบากค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ขายเมนูเดียวแน่นอนเราทำเยอะใช่ไหมคะการที่เราจะมาคิดแต่ละเมนูแบบเมนูอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงวันนี้กิ๊กเลยมาแชร์วิธีการคิดคำนวณต้นทุนด้วยตาราง Excel ค่ะแล้วเราก็จะใช้สูตรVLOOKUP ในการเชื่อมโยงข้อมูลของเรานะคะให้มันคิดคำนวณเองโดยอัตโนมัติค่ะวิธีการเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าโอเคคราวนี้เรามาดูตารางที่1กันก่อนนะคะเราจะสร้างตารางวัตถุดิบมาก่อนค่ะมีทั้งราคาขนาดน้ำหนักแล้วก็ย่อยไปที่ราคาต่อหน่วยต่อกรัมหรือต่อชิ้นแบบนี้นะคะส่วนตารางที่2ค่ะอันนี้เนี่ยจะเป็นตารางมาตราวัดแบบช้อนชาช้อนโต๊ะแล้วก็แบบพวกถ้วยตวงนะคะวิธีทำก็ไม่ยากคือกิ๊กไปก๊อปมาจากที่หนึ่งมาก่อน เขาทำไว้แล้วน่ารักดีนะจำไม่ได้ว่าที่ไหนค่ะแต่ว่า
ก็มาหลายปีแล้วตั้งแต่กิ๊กเปิดร้านใหม่ๆเลยนะแล้วก็ไม่ได้ดับเบิลเช็คนะว่าข้อมูลถูกต้องหรือเปล่านะคะแต่ถึงยังไงถ้าเกิดมีผิดเนี่ยมันก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่เพราะว่าตรงนี้มองว่าเป็นวัตถุดิบที่ใช้ในปริมาณที่น้อยมากๆนะคะ1ช้อนชาหรือว่า1/4ช้อนชาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันไม่กระทบกับต้นทุนเท่าไหร่นะคะหรือถ้าใครอยากจะเช็คเนี่ยก็ให้ทำได้โดยการใช้วิธีแบบเอาช้อนชานะตักมาแล้วก็ปาดแล้วก็ชั่งน้ำหนัก เป็นกรัมก็จะรู้แล้วล่ะค่ะว่า1ช้อนชา1ช้อนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยหนักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าถ้าวัดเป็น1ช้อนชาอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะยากสำหรับการที่มันจะแปลงเป็นน้ำหนักเพราะว่ามันเบามากแต่ถ้าเป็นปริมาณแบบถ้วยตวงอันเนี้ยก็จะเป็นกรัมได้นะคะตารางต่อมาค่ะจะเป็นตารางของสูตรเมนูของเราแล้วค่ะก็จะเห็นว่าเราจะมีรายละเอียดส่วนผสมทุกอย่างเลยนะคะว่าใช้ปริมาณเท่าไหร่แล้วเมื่อเราใส่รายการวัตถุดิบตรงนี้เนี่ยชื่อรายการก็จะตรงกันกับตารางแรกนั่นก็คือตารางราคาวัตถุดิบใช่ไหมคะเนี่ยชื่อจะตรงกันกับตรงนี้ข้อมูลอื่นๆเนี่ยก็จะถูกดึงมาด้วยสูตร VLOOKUP นะคะทีนี้พอเราใส่ปริมาณที่เราใช้ในสูตรเนี่ยราคาต้นทุนก็จะถูกคำนวณออกมาโดยอัตโนมัติเลยค่ะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวกิ๊กมาบอกว่าสูตร VLOOKUP มันคืออะไรมันคือสูตรนี้ค่ะเดี๋ยวคลิกให้ดูนี่มันคือเดี๋ยวทุกคนดูตรงนี้ก็ได้นะคะสูตร VLOOKUP ก็คือเท่ากับ VLOOKUP ไปที่ lookup value นะคะแล้วก็ไปที่ตารางไปที่คอลัมน์ที่เท่าไหร่ให้ค่าเป็น0อย่างนั้นนะคะ งงไหมกี้ก็ไม่ค่อยรู้หรอกแต่ว่านี่คือสูตรของเขานะคะก็อย่างเช่นอันแรกเลยอันเนี้ยมันกลิ่นส้มใช่ไหมเอาอะไรดีเอาน้ำตาลก็ได้เมื่อกี้เราพูดถึงน้ำตาลก็เป็นน้ำตาลก่อนน้ำตาลทรายนะคะเราก็พิมพ์สูตรตรงเนี้ยพิมพ์ตรงรายการนี้ให้มันตรงกันกับรายการราคาวัตถุดิบเจอละนี่ก็น้ำตาลทรายนะคะน้ำตาลทราย 1,000 กรัมต่อ5ชิ้นราคาแพ็คอยู่ที่335 บาทเพราะฉะนั้นต่อ1ถุงก็จะเท่ากับ27 บาทอันนี้นะคะแล้วก็ข้างหลังนี้เป็นราคาต่อกรัมก็คือในน้ำหนัก1กรัมราคาน้ำตาลจะอยู่ที่ 0.027 บาทนะคะทีเนี้ยมาดูช่องคอลัมน์นี้กันข้อมูลอย่างนี้นะพอทีเนี้ยเราไปใส่ข้อมูลตรงนี้ปุ๊บเราพิมพ์คำว่าตอนแรกเราไม่พิมพ์น้ำตาลดูนะพอเราพิมพ์น้ำตาลทรายตัวเลขของ VLOOKUP มันก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะดีไม่ล่ะเห็นไหมซึ่งเหมือนกันถ้าเราพิมพ์อะไรใส่ลงไปตัวเลขมันก็จะโผล่มาทั้งหมดเลยวิธีทำ VLOOKUP ใช่ไหมคะก็คือต้องทำทีละช่องตอนนั้นของกี้ต้องทำทีละช่องเลยทั้งช่องนี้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 ก็ใส่สูตร VLOOKUP แบบนี้นะคะเดี๋ยวทำให้ดูตอนแรกมันไม่มีใช่ไหมก็คือพิมพ์เท่ากับ VLOOKUP ขึ้นมาแล้วนะคะก็คลิกจากนั้นค่ะให้มัน lookup value ตรงนี้น้ำตาลทรายแล้วก็กดคอมมาแล้วก็ให้ไปที่ตารางวัตถุดิบแล้วก็ให้มัน X-ray จาก A ถึง B เพราะเราจะเอาช่องนี้ก่อนเนาะจะเอาค่านี้ก่อน A ถึง B จากนั้นคอมมาแล้วก็ให้ใส่ตัวเลขว่าเป็นคอลัมน์ที่2แบบนี้แล้วก็คอมมา0มาแล้วค่ะโผล่มาแล้ว Enter นะ Enter ทุกคนเมื่อกี้โผล่มาแล้วก็คือเนี่ยอันเมื่อกี้งงใช่ไหมคอลัมน์ที่2ก็นี่ไงคอลัมน์ที่1คอลัมน์ที่2เราจะค่าคอลัมน์ที่2ไงก็คือตรงนี้นะทุกคนเนี่ยก็จะได้ค่า 1,000 มาแล้วถ้าจะเอาตัวเลขตรงนี้อีกล่ะใช่ไหมก็เปลี่ยนเป็นคอลัมน์ที่3ทุกคน
ส่วนตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นคอลัมน์ที่4ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นคอลัมน์ที่5ก็คือตรงนี้เลย1 2 3 4 5แล้วก็6อย่างนี้นะคะง่ายไหมล่ะแล้วเราก็ทำทุกอัน ตรงนี้ไม่ง่ายละก็ทำทุกอันพอทีนี้เมื่อเราได้ต้นทุนวัตถุดิบแล้วเนี่ยให้เราไปคิดต้นทุนแฝงอื่นๆด้วยนะคะอันนี้คือต้นทุนวัตถุดิบที่เราใช้ทั้งหมดใช่ไหมเราก็ซัมอัพมันลืมบอกช่องนี้ลืมบอกช่องนี้คือจำนวนที่เราใช้ในสูตรนั้นนะคะก็อย่างที่บอกว่ากลิ่นส้ม 3.3 กรัมมันมาจากไหนมันมาจากนี่กิ๊กมีรีมาร์คไว้ว่ากลิ่นส้มเราใช้1ช้อนชานะคะให้ไปที่ตารางนี้ดูแล้วก็หากลิ่นส้มนี่ไงก็คือกลิ่นนั่นแหละน้ำหอมนะคะอยู่ที่ขนาด1ช้อนชาอยู่ที่ 3.3 กรัมเอาสิจากนั้นค่ะอันนี้คือใส่แมนนวลนะพิมพ์ 3.3 เข้าไปอย่างนี้แล้วสูตรมันก็จะคำนวณมาให้แบบนี้เลยก็คือกิ๊กตั้งค่าไว้ว่าที่คอลัมน์ G บวกคอลัมน์ H นะคะก็คือคอลัมน์นี้บวกคอลัมน์นี้แล้วก็คูณกับคอลัมน์นี้ก็คือราคาต่อกรัมแล้วจะได้เป็นต่อ1สูตรนะคะ 0.98 แบบนี้เลยพอเราใส่สูตรของเราทุกอันแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นตรงตารางนี้ใช่ไหมคะราคาต้นทุนตารางนี้นี่คือส่วนผสมหน้าแล้วให้เราซัมอัพค่ะวิธีซัมอัพก็คือเนี่ยสูตรนี้เลยเท่ากับซัมแล้วก็ลากตั้งแต่ตรงนี้ลงมาแบบนี้นะคะงงไหมเดี๋ยวทำให้ดูก็ได้ลบก่อนให้เท่ากับพิมพ์คำว่าซัมแล้วก็ลากลงมาแบบนี้กด enter ง่ายมากทุกคนทีเนี้ยอันดับต่อไปเมื่อเรารู้วัตถุดิบราคาอะไรทั้งหมดแล้วเนี่ยให้เราไปคิดต้นทุนแฝงค่ะเป็นพวกแบบค่าอุปกรณ์ค่าแพ็กเกจจิ้งค่าน้ำค่าไฟค่าแรงของเราแบบนี้ใช่ไหมคะค่าเสื่อมของอุปกรณ์ด้วยแล้วก็ให้เราคิดออกมาซึ่งตรงเนี้ยก็อยู่ในหมวดของตารางราคาวัตถุดิบแล้วแหละก็ทำเหมือนกันนะคะใครใช้แพคเกจจิ้งอะไรก็พิมพ์ไปแล้วก็ตรงนี้เนี่ยพวกค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันค่าแก๊สนี่กิ๊กแมนนวลเอานะคะอยู่ที่50 บาทค่าวัตถุดิบสิ้นเปลืองก็มั่วๆเอาเหมือนกันตีไว้ว่ามีอะไรบ้างพวกค่าทิชชู่ที่ต้องเช็ดค่าถุงบีบค่าฟองน้ำล้างจานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมค่ากระดาษอบรองอบก็ตีไว้คร่าวๆว่า100ไปเลยแต่จริงๆไม่ถึงหรอกเนาะไม่ถึง100หรอกแต่เราตีคร่าวๆไปเลยว่า100นะคะแล้วก็ค่าแรงคิดไว้ว่า400 บาทต่อวันใช่ไหมวันหนึ่งเราทำประมาณ9 ชั่วโมงแล้วไอ้เค้กส้มเนี่ยเราผลิตได้3 ชั่วโมงก็ให้ใช้วิธีคิดแบบนี้ไปเลยนะคะก็คือเอา400 หาร 9จะได้ราคาต่อชั่วโมงใช่ไหมแล้วก็ไปคูณกับ3 ชั่วโมงในการผลิตเค้กส้มก็จะได้อยู่ที่133.3333 บาทประมาณนี้นะคะจากนั้นค่ะให้เราซัมอัพเหมือนเดิมก็คือซัมอัพทั้งหมดเนี่ยตรงนี้ตั้งแต่อันนี้นะคะตั้งแต่ที่เราซัมอัพตรงนี้แล้วก็ซัมอัพถึงนี่มันก็จะได้เป็นราคาต้นทุนทั้งหมดคิดว่าเบ็ดเสร็จแล้วแหละนะอยู่ที่392 บาทต่อเค้กส้ม1 สูตรนะทุกคนทีนี้เราลองคิดเป็นต่อชิ้นเราขาย10 ชิ้นก็คือตัดแบ่ง10 ชิ้นขายนะคะต้นทุนตกชิ้นละ39 บาทโดยประมาณทีนี้ค่ะเราจะตั้งราคาขายยังไงสมมติว่าเราอยากตั้งราคาขายให้ได้กำไร 50% จากราคาต้นทุนนะคะเราก็ตั้งไว้เลยค่ะราคาขายทั้งก้อนหนึ่ง750 บาทตกแล้วเนี่ยชิ้นละ75 บาทใช่ไหมคะกำไรจะได้อยู่ที่357.18 บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดดูแล้วเนี่ย
เท่ากับกำไรเพิ่มมา 47.62% นะคะ ยังไม่ถึง 50% เราอยากได้กำไร 50% น่ะจะทำยังไงก็เพิ่มราคาตรงนี้ไปเลยทุกคนสมมุติจ่าย750ใช่ไหมเพิ่มเป็น800 บาทได้มาแล้วเห็นไหมทุกคนกำไรเพิ่มขึ้นเป็น 50% แล้วโดยคร่าวๆนะคะโอเคก็ประมาณนี้เป็นกันไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับวิธีของกิ๊กนะคะการคิดคำนวณต้นทุนโดยใช้ตาราง Excel เนาะเท่านี้เนี่ยเพื่อนๆก็ขายได้ไม่ขาดทุนแน่นอนแล้วก็ไม่เท่าทุนด้วยเพียงแค่เพื่อนๆเรียนรู้การใช้สูตร VLOOKUP ในการเชื่อมโยงข้อมูลนั่นเองนะคะแล้วถ้าใครจะทำเมนูเพิ่มนะคะคิดคำนวณต้นทุนของเมนูอื่นๆอีกเนี่ยก็ให้กดชีสเพิ่มหน้าใหม่นะคะแล้วก็ไปก๊อปตารางจากหน้าก่อนหน้าที่เราทำไว้เนี่ยมาวางแปะไว้ในหน้าใหม่แล้วก็เปลี่ยนแค่จำนวนสูตรที่เราใช้เท่านั้นนะคะเพียงเท่านี้เนี่ยตัวเลขมันก็จะรันขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยค่ะถ้าใครที่พอจะรู้การทำตาราง Excel แล้วนะคะก็สามารถไปสร้างกันเองได้เลยหรือถ้าใครไม่ถนัดนะคะไม่ต้องห่วงค่ะวันนี้กิ๊กมีแจกตาราง Excel ให้นะคะพร้อมกับเป็นสูตรฟอร์มูลามาให้เลยนะคะก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะที่ description เพื่อนๆสามารถไปโหลดกันได้เลยค่ะลองใช้ดูนะโอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็จบกันไปแล้วสำหรับสาระ i After Bake หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนเลยนะคะถ้าใครมีคำถามก็สามารถถามกันมาได้หรือว่าถ้าใครมีไอเดียอื่นๆวิธีทำแบบอื่นนะคะสามารถนำมาแชร์กันได้เลยนะคะยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นเลยค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขึ้นให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยเนาะโอเควันนี้ไปก่อนละเดี๋ยวรอบหน้าจะมาคลิปสาระอะไรอีกหรือว่าจะไปเที่ยวไหนหรือว่าจะมีโปรเจกต์อะไรที่กิ๊กอยากจะบอกเดี๋ยวมาดูกันค่ะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย